วันที่ 8 พฤษภาคม 2562 เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที นายสัตวแพทย์ ดร.สมพร พรวิเศษสิริกุล ปศุสัตว์จังหวัดบึงกาฬ ร่วมกับด่านกักกันสัตว์หนองคาย กลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์ กลุ่มพัฒนาคุณภาพสินค้าปศุสัตว์ และกลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศการปศุสัตว์เดินทางเข้าร่วมประชุมการเฝ้าระวังและป้องกันโรคที่สำคัญในสัตว์กับเจ้าหน้าที่ของสปป.ลาว ณ เมืองปากซัน แขวงบริคำไซ โดยมีประเด็นที่สำคัญได้แก่ ร่วมกันจัดทำแผนยุทธศาสตร์การเฝ้าระวังป้องกันโรคไข้หวัดนก การเฝ้าระวังโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร รวมถึงการเฝ้าระวังและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและได้ทำหมันสุนัขและแมวจำนวน 5 ตัว ซึ่งการปฏิบัติงานครั้งนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการเป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่นบ่ฮู้คือกันหรือเป็นสวรรค์สั่งมาอ้ายเก็บใจไว้บ่เคยฮักไผดอกนาบ่เสื้ออ้ายว่าย่านตัวให้น้องห้องให้อ้ายเว้าจากใจน้องงามดังนางใน